ถ้าพูดถึงยุคกลางภาพจำหลายคนอาจจะเห็นเป็นอัศวินใส่ชุดเกราะเต็มยศถือดาบและขี่ม้าออกไปรบแต่ในความเป็นจริงยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นยุคกลางได้ไม่แพ้กันและเป็นฉากหลังของสงครามการเมืองและอำนาจนั่นก็คือปราสาทไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาแต่มันคือส่วนกลางของอำนาจและคือที่พึ่งในยามสงครามและวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องปราสาทแต่ละประเภทในยุคกลางกันครับ ปราสาทในยุคกลางแบ่งได้เป็น3ประเภทหลักๆมีทั้งแบบเน้นการสร้างแบบรวดเร็วเน้นความแข็งแรงและเน้นการซับซ้อนของปราสาทและเรามาดูปราสาทประเภทแรกกันเลยปราสาทประเภทแรก Motte and Bailey ปราสาทนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางทหารที่สำคัญที่สุดของยุโรปในยุคกลางโดยเฉพาะในช่วงหลังการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันและเมื่ออำนาจส่วนกลางอ่อนแอลงสังคมค่อยๆเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ระบบศักดินาปราสาทประเภทนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อป้องกันการโจมตีเท่านั้นแต่เป็นเครื่องมือทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคมที่ช่วยให้ชนชั้นปกครองสามารถควบคุมดินแดนผู้คนและทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพปราสาท Motte and Bailey เริ่มแพร่หลายในยุโรปตั้งแต่ศตวรรษที่ 10โดยมีต้นกำเนิดในแถบนอร์มันดีและลุ่มแม่น้ำลัวก่อนจะขยายไปทั่วฝรั่งเศสอังกฤษและดินแดนอื่นๆและหัวใจสำคัญของปราสาทนี้ก็คือมอสซึ่งเป็นเนินดินที่ถูกถมขึ้นให้สูงเด่นกว่าพื้นที่อื่นโดยรอบจุดประสงค์หลักคือการสร้างความได้เปรียบด้านความสูงสำหรับการสังเกตการณ์และการป้องกันเนินดินเหล่านี้ไม่ได้ถูกกองขึ้นอย่างลวกๆแต่ใช้เทคนิคทางวิศวกรรมที่ค่อนข้างซับซ้อนเริ่มจากการขุดคูน้ำรอบพื้นที่และนำดินที่ขุดได้มากองซ้อนกันเป็นชั้นๆสลับกับหินกรวดหรือวัสดุที่ระบายน้ำได้ดีเพื่อให้เนินดินมีความมั่นคงและไม่พังทลายเมื่อเวลาผ่านไปในพื้นที่ที่ชื้นและมีความเสี่ยงต่อการกัดเซาะผิวหน้าของมอสจะถูกคลุมไปด้วยดินเหนียวและแผ่นหญ้าเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและทำให้ปีนขึ้นได้ยากมอสบางแห่งสูงไม่กี่เมตรแต่ในขณะที่บางแห่งสูงถึง 20-30 เมตรซึ่งเพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายป้องกันสามารถมองเห็นและโจมตีศัตรูได้จากระยะไกลและบนยอดมอสมักจะสร้างหอคอยหรือที่พำนักของลอร์ดที่เรียกว่าคีปในช่วงแรกอาคารเหล่านี้มักจะทำจากไม้เพราะก่อสร้างได้อย่างรวดเร็วและใช้แรงงานไร้ฝีมือเป็นหลักซึ่งวิศวกรในยุคกลางต้องเผชิญปัญหาสำคัญคือการสร้างอาคารบนเนินดินที่ยังไม่มั่นคงจึงเกิดเทคนิคหลากหลายเช่นการถมเนินดินให้เสร็จก่อนจึงค่อยสร้างอาคารที่ขนาดไม่ใหญ่มากนักหรือจะเป็นการสร้างอาคารจากระดับพื้นเดิมแล้วถมดินล้อมรอบฐานอาคารให้กลายเป็นมอสซึ่งจะช่วยให้รากฐานแข็งแรงวิธีเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวของวิศวกรของยุคกลางภายใต้ข้อจำกัดในด้านเทคโนโลยีถัดลงมาจากมอสนั่นก็คือเบลีซึ่งเป็นลานกว้างล้อมรอบไปด้วยรั้วไม้และคูน้ำเบลีทำหน้าที่เป็นส่วนกลางของชีวิตประจำวันภายในปราสาทที่นี่ไม่ใช่เพียงพื้นที่ทหารแต่เป็นชุมชนขนาดย่อมภายในประกอบด้วยโถงกลางสำหรับการประชุมและการตัดสินคดีและยังมีโรงครัวคลังเสบียงโรงม้าโรงตีเหล็กและที่พักของทหารกับคนรับใช้เบลีจึงเป็นหัวใจสำคัญของระบบศักดินาที่เชื่อมโยงอำนาจทางการทหารเข้ากับการบริหารเศรษฐกิจและศาสนาให้อยู่ร่วมกันได้ภายในปราสาทขนาดใหญ่บางแห่งมีเบลีมากกว่า1ชั้นเพื่อเพิ่มทั้งพื้นที่การใช้งานและเพิ่มระดับการป้องกันให้สูงขึ้นไปอีกด้วยในเชิงยุทธศาสตร์ปราสาทมอสแอนด์เบลีถูกออกแบบมาให้ฝ่ายป้องกันได้เปรียบแม้จะมีกำลังที่น้อยกว่าความสูงของมอสคูน้ำที่ลึกและทางขึ้นที่แคบทำให้การโจมตีเป็นเรื่องที่ยากการเข้าถึงยอดมอสมักจะใช้สะพานที่แคบและชันซึ่งสามารถลื้อทิ้งได้ทันทีหากศัตรูบุกเข้ามาใกล้และหอคอยบนยอดมอสยังมีระเบียงไม้และช่องยิงที่ช่วยให้ทหารสามารถโจมตีศัตรูด้านล่างได้โดยตรงไม่ว่าจะเป็นการยิงธนูทิ้งก้อนหินหรือการเทของร้อนๆใส่ศัตรูและยังมีคูน้ำรอบปราสาทที่ช่วยให้ศัตรูบุกยากขึ้นซึ่งบทบาทของปราสาทมอสแอนด์เบลีมีบทบาทสำคัญที่สุดในช่วงหลังปีพ.ศ. 1066วิลเลียมผู้พิชิตใช้ปราสาทประเภทนี้เป็นเครื่องมือในการควบคุมดินแดนอย่างเป็นระบบโดยสร้างปราสาทกระจายตามเมืองสำคัญเช่นเส้นทางคมนาคมและเขตชายแดนและปราสาทเหล่านี้จะตั้งกันอยู่ในระยะที่สามารถส่งกำลังเข้าไปช่วยเหลือกันได้ภายใน1วันทำให้เกิดเครือข่ายอำนาจที่แข็งแกร่งและยังมีผลต่อด้านเศรษฐกิจปราสาทมอสแอนด์เบลีได้กลายเป็นศูนย์กลางการเก็บภาษีการควบคุมการค้าและการเกณฑ์แรงงานซึ่งทำให้พ่อค้าที่ต้องเดินทางผ่านมาจะต้องจ่ายค่าผ่านทางในขณะที่ชาวบ้านจะต้องสละแรงงานและทรัพยากรเพื่อการก่อสร้างและบำรุงรักษาปราสาทซึ่งนั่นทำให้ปราสาทแห่งนี้ช่วยรัฐในการเก็บภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและเป็นแกนกลาง
างของระบบศักดินาอย่างแท้จริงแต่เมื่อเวลาผ่านไปจุดอ่อนที่ชัดเจนของปราสาทแห่งนี้ก็ค่อยๆโผล่ขึ้นนั่นก็คือการที่มันสร้างด้วยไม้ทำให้เกิดปัญหาเรื่องการผุพังและการติดไฟง่ายทำให้เกิดการพัฒนาไปสู่ปราสาทหินหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Stone Keep นี่คือหนึ่งในปราสาทที่มีบทบาทสำคัญในยุคกลางทั้งในแง่ทางการทหารและด้านการเมืองซึ่ง Stone Keep เริ่มนิยมในช่วงศตวรรษที่ 11 ถึง 13 โดยได้พัฒนาต่อยอดมาจากปราสาทในยุคแรกนั่นก็คือปราสาท Motte and Bailey ซึ่งมีข้อดีที่ทำมาจากไม้ทั้งการสร้างได้อย่างรวดเร็วและการใช้ทรัพยากรที่น้อยแต่ข้อเสียคือการเสี่ยงต่อการติดไฟและผุพังได้ง่ายพร้อมกับการมาถึงของเทคโนโลยีในการปิดล้อมเมืองและอาวุธโจมตีที่พัฒนาขึ้นมากทำให้ปราสาทแบบเดิมไม่สามารถรับการโจมตีได้เลยมีการเปลี่ยนมาใช้หินในการสร้างเพื่อเพิ่มความทนทานและความแข็งแรงของปราสาทซึ่ง Stone Keep ใช้เวลาสร้างที่ยาวนานมากบางแห่งจะต้องใช้เวลา 10-20 ปีและมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเมื่อเทียบกับปราสาทไม้แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือโครงสร้างที่ทนทานไม่ว่าจะมาจากไฟหรือเครื่องยิงหินนอกจากหน้าที่ทางการทหารแล้วการสร้างปราสาทหินยังเป็นการประกาศถึงอำนาจและความมั่งคั่งของผู้ปกครองอีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของความชอบธรรมในการครอบครองดินแดนแห่งนี้และภายใน Stone Keep เป็นพื้นที่ที่ผสมผสานระหว่างชีวิตทหารและชีวิตประจำวันภายในชั้นใต้ดินจะเก็บเสบียงอาวุธและมีบ่อน้ำซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการอยู่รอดในช่วงถูกปิดล้อมเมืองและโดยรอบมักจะเป็นที่พักของทหารยามและพื้นที่ควบคุมทางเข้าและชั้นในสุดจะเป็นที่ตั้งของ Great Hall ซึ่งจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ใช้สำหรับการกินเลี้ยงการพิจารณาคดีหรือกิจกรรมทางการเมืองส่วนชั้นบนสุดจะเป็นที่พักส่วนตัวของท่านหลอร์ดและครอบครัวรวมไปถึงห้องสวดมนต์และในด้านสถาปัตยกรรมถูกออกแบบมาให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ในยามถูกล้อมเมืองผนังจะมีความหนามากโดยทั่วไปจะหนา 10-15 ฟุตแต่ในบางปราสาทอาจจะหนาถึง 20 ฟุตซึ่งการก่อสร้างจะใช้เทคนิคผนัง2ชั้นที่ภายในอัดด้วยเศษหินและปูนขาวหรือเป็นวัสดุที่หาได้ในพื้นที่เช่นหินปูนจากนอร์มังดีหรือหินเหล็กไฟในบางภูมิภาคและทางเข้าหลักของปราสาทมักจะยกสูงขึ้นเพื่อป้องกันการโจมตีจากพื้นดินการที่จะเข้าถึงปราสาทได้มักจะใช้บันไดในการปีนเข้ามาแต่ Stone Keep ก็มีระบบป้องกันที่ดีในการป้องกันผู้บุกรุกอย่างเช่นมีช่องแคบไว้สำหรับยิงธนูได้อย่างปลอดภัยบริเวณยอดกำแพงมักจะมีช่องเอาไว้สำหรับทิ้งหินหรือของเหลวร้อนๆใส่ศัตรูที่อยู่ด้านล่างและบันไดภายในปราสาทถูกออกแบบมาเป็นบันไดวนที่หมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้ฝ่ายป้องกันที่อยู่ด้านบนได้เปรียบในการใช้ดาบในมือข้างขวาได้อย่างถนัดแต่ถ้าศัตรูถนัดซ้ายอันนี้ก็ตัวใครตัวมันอย่างไรก็ตามเมื่อเทคโนโลยีที่ใช้ในการปิดล้อมเมืองพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากทำให้ Stone Keep ขนาดใหญ่เริ่มสูญเสียบทบาททางการทหารกำแพงหินหนาไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้และด้วยการที่มีกำแพงแค่ชั้นเดียวทำให้มีการพัฒนาปราสาทขึ้นแบบใหม่นั่นก็คือปราสาทที่มีกำแพงซ้อนกันหลายชั้นถึงแม้ Stone Keep จะเสื่อมความสำคัญลงแต่โครงสร้างเหล่านี้ยังคงเป็นพยานทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงยุคที่อำนาจการป้องกันและสถาปัตยกรรมหลอมรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวและปราสาทที่มาแทนที่ Stone Keep นั่นก็คือปราสาทแบบคอนเซนทริกปราสาทประเภทนี้ถือได้ว่าเป็นจุดสูงสุดของวิวัฒนาการในด้านสถาปัตยกรรมเพราะนี่ไม่ใช่เพียงกำแพงหินหนาๆเพื่อป้องกันศัตรูเพียงอย่างเดียวแต่เป็นระบบป้องกันที่ถูกออกแบบมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนปราสาทประเภทนี้เริ่มแพร่หลายในยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 12-13 ซึ่งเป็นยุคที่มีการปิดล้อมเมืองพร้อมกับเครื่องยิงหินและปืนใหญ่ทำให้ปราสาทในรูปแบบเก่าๆเช่น Motte and Bailey หรือ Stone Keep ที่พึ่งพาหอคอยหลักเพียงอย่างเดียวเริ่มไม่เพียงพอต่อการป้องกันอีกต่อไปซึ่งจุดที่เด่นที่สุดของปราสาทคอนเซนทริกนั่นก็คือมีกำแพงเมืองหลายชั้นโดยกำแพงชั้นในจะสูงและแข็งแรงกว่ากำแพงชั้นนอกเสมอด้วยการออกแบบลักษณะนี้ทำให้ทหารฝ่ายป้องกันสามารถยิงสนับสนุนจากด้านบนลงมายังศัตรูที่พยายามจะบุกกำแพงชั้นแรกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพหากศัตรูฝ่ากำแพงชั้นแรกเข้ามาได้แล้วพวกเขาจะตกอยู่ในพื้นที่แคบระหว่างกำแพง2ชั้นซึ่งจะกลายเป็นพื้นที่สังหารที่จะถูกโจมตีจากทุกทิศทางและนี่คือแนวคิดการป้องกันเชิงรุกที่ไม่เพียงแค่ตั้งรับแต่ยังสามารถทำลายกำลังของศัตรูไปพร้อมกันได้ซึ่งแนวคิดกำแพงหลายชั้นไม่ได้มีแค่ในยุโรปยุคกลางแต่มีมาอย่างยาวนานในอารยธรรมโบราณเช่นเปอร์เซียและอียิปต์และปราสาทที่มีอิทธิพลต่อยุโรปในยุคกลางนั่นก็คือปราสาททีโอโดเซียนแห่งกรุงคอนสแตนติโนเปิลของจักรวรรดิไบแซนไทน์ซึ่งสามารถต่อต้านการลุกรานได้ยาวนานหลายศตวรรษซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามครูเสดเมื่ออัศวินยุโรปได้ไปพบกับป้อมปราการของไบแซนไทน์ที่มีความซับซ้อนกว่าปราสาทในบ้านของตนเป็นอย่างมากเมื่อพวกเขากลับมายุโรปความรู้เหล่านี้ถูกนำมาประยุกต์ใช้จนเกิดเป็น
เป็นปราสาทคอนเซนทริกยุคแรกๆเช่นปราสาทเบลวัวซึ่งมีผังเป็นรูปเรขาคณิตอย่างชัดเจนและระบบป้องกันหลายชั้นที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบในเชิงวิศวกรรมหอคอยในปราสาทคอนเซนทริกมีการพัฒนาอย่างชัดเจนจากหอคอยทรงสี่เหลี่ยมที่มีจุดอ่อนตรงมุมไปสู่หอคอยทรงกลมหรือทรงสามเหลี่ยมที่สามารถกระจายแรงกระแทกจากเครื่องยิงหินได้ดีกว่าและหอคอยทรงกลมยังช่วยให้ทหารสามารถยิงป้องกันได้รอบทิศทางโดยไม่มีมุมอับซึ่งหอคอยจำนวนมากมักจะถูกออกแบบให้ยื่นออกไปนอกแนวกำแพงเพื่อให้สามารถยิงขนานไปกับกำแพงปราสาทได้เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูเข้าประชิดกำแพงได้และอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของปราสาทชนิดนี้นั่นก็คือกราสิกหรือทางลาดหินที่ฐานกำแพงซึ่งทำให้การปีนป่ายและการขุดเจาะทำได้ยากและยังช่วยทำให้ก้อนหินหรือวัตถุที่ทิ้งจากด้านบนกระดอนออกไปไกลมากขึ้นเพื่อเพิ่มความแรงในการทำลายล้างฝ่ายศัตรูได้มากยิ่งขึ้นและประตูปราสาทซึ่งเคยเป็นจุดอ่อนสำคัญก็ถูกพัฒนาให้กลายเป็นป้อมปราการขนาดย่อมที่แข็งแกร่งโดยมีการออกแบบทางเข้าแบบหักมุมเพื่อลดความเร็วในการบุกและมีการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันอย่าง Portcullis และ Matriculation ซึ่งจะทำให้ศัตรูที่พยายามจะพังประตูต้องเผชิญกับอันตรายที่มาจากทางด้านบนและด้านหน้าอย่างไรก็ตามแม้ปราสาทคอนเซนทริกจะถูกมองว่าเป็นปราสาทที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคกลางแต่ด้วยการมาถึงของปืนใหญ่ในช่วงปลายของยุคกลางทำให้ปราสาทคอนเซนทริกกลายเป็นเป้าหมายถึงจะมีกำแพงหลายชั้นแต่ก็ยังไม่สามารถป้องกันแรงของปืนใหญ่ได้แต่ถึงอย่างนั้นหลักพื้นฐานของปราสาทคอนเซนทริกคือการป้องกันหลายชั้นและสนับสนุนซึ่งกันและกันยังคงเป็นมรดกสำคัญที่ส่งผลต่ออิทธิพลของวิศวกรรมทางการทหารในทุกยุคทุกสมัยขอบคุณที่รับชมครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้เลยครับคือผมชอบมากเลยเวลามีคนคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปสามารถเข้ามาติชมหรือว่าแนะนำข้อมูลได้และคลิปต่อไปจะเป็นคลิปของสมาชิกโดยเฉพาะผมแอบสปอยไว้ก่อนเลยและถ้าใครยังไม่สมัครสมาชิกเข้าไปสมัครได้เลยครับผมปรับราคาเหลือแค่เดือนละ50 บาทแล้วสมาชิกจะได้ดูคลิปก่อนใครแล้วก็มีคลิปพิเศษแบบนี้ให้ด้วยครับยังไงก็ฝากไปสมัครกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ